กันนะคะแต่ว่าฉากหลังมันอาจจะดูรกไปนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอนของน้องโฟนเนาะก็เลยอาจจะดูรกไปนิดนึงนะคะไม่ใช่ห้องนอนของเราเองนะคะก็มันอาจจะดูพลุงพลังไปนิดนึงนะคะก็วันนี้จะมาแกะพัสดุกันนะคะก็สาหอบพัสดุมาจากบ้านเราไปหาบ้านน้องโฟนแบบโอ้โห จริงใจ แบบหนักมากก็นะคะส่งมาจากจริงๆอ่ะเราตัดไปแล้วนะคะแต่ว่าก็สงสัยว่ามันมาจากไหนนะคะแต่ก็ลืมไปนะคะว่าเราสั่งสกูชี่เลยโอเคนะก็เลยจัดไปก่อนพอแกะออกมาก็เลยงงนะคะก็โอเคนะคะส่งมาจากร้านน้ำรสสกูชี่นะโอ้เดี๋ยวแกะทุกคนถือหน่อยค่ะเห็นไหมนี่นะคะร้านน้ำเลิฟสกูชี่นะคะแล้วก็ส่งค่าส่งนะคะ28 บาทส่งแบบรัฐบาลนั่นเองส่งมาถึง กล่องใหญ่เท่าไหร่ จอยชแนลนะคะก็โอเคนะคะขันนี้กล่องขนาดไซส์ CDE FG มาแกะกันแกะแบบแนวตั้งนะคะเพราะว่าขี้เกียจตัดคลิปอีกรอบนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มละให้น้องคนระวังโดนของนะเดี๋ยวเธอได้รับผิดชอบนะไม่เป็นไรแล้วก็โดนหน้าพี่ด้วยแกะเดี๋ยวกรี๊ดทำไมกรี๊ดทำไมแทนมันสลบไปแล้วก็โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูของแถมกันก่อนก็เขาเดี๋ยวให้ละเล่นเป็นบันสีเหลืองโดนกัดนะแบบเดี๋ยวให้มาส่งอีกนะแบบส่งสั่งมาเลยแบบอันนี้กันมันอะไรตื่นเต้นเห็นไหมขอก็แล้วกันนะไม่โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกเลยนะคะเป็น English Best สีชมพูของแบรนด์คอนนี่นะคะซึ่งน่ารักมากเนื้อจะแน่นๆนะคะแน่นกว่าที่คิดไว้อีกค่ะที่เขาใส่แน่นนะมันแน่นจริงนะมันแน่นกว่าเนื้อน้ำของกิ๊บมากเลยของน้องฝนก็อันนี้นะคะเนื้อแน่นกว่าแมวน้ำของน้องฝนเอามาให้ดูสิโอเคนะคะก็นี่นะคะโฟนกินข้าวยังกินแล้วเราจะมารีวิวแบบละเอียดคลิปหน้าแล้วกันเนาะแบบอันนี้ชอบมากเลยแต่ว่ามันเนื้อแน่นเป็นแบบแล้วก็เป็นข้าวโพดย่างของเอริกค่ะนุ่มมากนุ่มมากอะไรดีที่เบาๆนะเหมือนที่เราบอกเบาๆนะคะไม่ใช่ว่าห่วงอะไรนะกลัวจะเป็นมิดเพราะว่าน้องโฟมมันเป็นคนไม่ค่อยรักษาของจะเห็นนะอยู่เหมือนประจานนี้นะหายไปไหนมั้งวะในน้ำหายก็แพ็กเกจอะไรยังไงเขาแบบดีมากเลยอ่ะอยากกินเผือกไม่ได้กินหรอนี่นะคะมาบีบกันคอนโทรลโอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณร้านน้ำเลิฟสกูชี่นะคะที่เอาทุกอย่างเอาอะไรนะของแถมมาให้นะคะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ส่งของให้เร็วขนาดนี้นะคะเร็วมากค่ะใช้เวลา4 วันเนี่ยเร็วก็โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ค่ะพวกเราน้องอิงน้องโฟนเนี่ยฉันเป็นน้องเลยโอเคช่างมาเถอะค่ะอย่าลืมไปละก็อย่าลืมทำกันบ้านโอ้ยไม่ใช่